อันนี้จะนั่นเมมเบอร์เราจดต่อกรรมนั่นเราอยากให้ว่าทีนี้นี่วิดีโอจงไหนเลยในใบสโนเลยนี่แหละ passport size นกกลายมาใบขี้เย่ใบแค่ปริ้นละนายใบแค่บ้านนอกนายอาบุมาทีนี้จงไหนเย่สนุมเลยนายบรอจงไหนเลยมาว่าเลย number กี่ฮัวนุ่ง photoshop รุ่งนี้พนังยาอาแค่ edit master รุ่งนี้พนังยาจะนุ่ง beginner พงตุนดีคอมพิวเตอร์ขอกลางว่า knowledge basic knowledge พวกบางครั้งตุนดีกลายมาใบแค่ปริ้นคุละนายอังทีนี้นอนพงนายอาบุไหนเลยนี่เขียนตัวคอมพิวเตอร์สกรีนว่าทางไหนกันนะอาตะคราวตะวนุ่งไอ้นี่คอมพิวเตอร์สกรีนนุ่งเยตัวมุดขี้เย่อาโบพาสปอร์ตไซส์นุ่งเบรกเฮคลายมาเบรกเฮปรินลำไม่นมามันเนี่ยฮะสิ่งแค่ซอฟต์แวร์โมเกะฮัตตงวอาบุนี่โมเกะสกังสาทั้งเดย์ PhotoScape X Pro เหี้ยโมเสเอามาตัดคอมพิวเตอร์สกรีนว่านุ่งนุ่งโมดีนุ่งฮะอาโบซอฟต์แวร์นุ่งนุ่งตีนี่ไม่เนี่ยฮะสิ่งแค่ตัวละ description link ว่านุ่งไหนดีอารมณ์ดาวน์โหลดในไฟล์ link อังติงวอาบรอนจริงทางยันนุ่งดาวน์โหลดละดีโอเคอาบไฟล์โอเค zip ไฟล์lunaiอาบโน extract ละนายอาบ extract มัวpassword ใส่ไปนะอาบ password พนอ raw video อังติงนายโอเคนุ่งอาบ software นกขลาสิงแค่ interface บุตรหลังไปนายสักการณ์ toolbar ว่า viewer editor cut out batch collage combine create gif print tools สิมราบจดตนอุนายอาบรอนเจียวนุ่งตัว passport บ้านนำจวนสิงแค่ editor หาดี editor หาไปมันสิแค่นี่เนี่ย left side เข้าไปนี่เนี่ย file explorer จริงว่า photo สามหานุนุสมัยว่าอารมณ์จริงนุ่ง passport size บ้านนำจมอ photo ใจนุ่งคัดตรงมอยังยกเราสวยตัวมันดี drop your photo here หิมอนุ่งอารมณ์ที่นำมออาเดียพออาบ photo ว่า double click พอนอใบคู่ทางพิวนุ่งเสอับด้วยในละเนี่ยมาการ์มามีอะไรกันเตรียมมูฮานนอเบรกโฟโต้อารมณ์ที่นั่งพรุ่งไหนนี่ในคอมพิวเตอร์ไฟล์ทางดีโอเคนุ่งโฟโต้ที่มอโฟลเดอร์หาดีโฟลเดอร์หาสิ่งแค่นุ่งพาสปอร์ตไซส์บ้านนจุมอโฟโต้นอร์ตุละดีอารมณ์ตุหาสิ่งแค่นี่ในวินโดว์นอมินิมัยซีเออาบอกอุจัง right side นี่ PhotoScape X Pro ว่าโซซิงที่นั่งดียัง left click ไปเตะเสียอารมณ์นี่ใน right side นี่ PhotoScape about drop your photo here หิมะว่าสุบว่าผิวอะไรตั้งแค่โมเดลไหนรู้เดนุ่ง about จากเอาผิวไปอันสิ่งแค่บุตรแค่ใบคู่ไปไหนแค่นี้ใน PhotoScape software น้อมของโตแค่ maximize ละเดแค่สักเอา toolbar editor หาดียังยกระดับ side by crop หิมะนุ่งไหนโนอารมณ์เสดเสหาสิ่งแค่นุ่งเจนุ่งขัดตัวมอ passport size มันจุมอดารันว่านุ่งcrop ละนาย crop setting วันจริงไม่นายตะวันแค่มันไหนดี passport size เห็นสิแค่มังดะฮันโอคือ passport size บ้านมันเลยใจตะอัง crop มาด้วยใบกงตัวละเตะสาวเนี่ยบอกกอร์นาคักละสิสาไม่สิ่งเรียก crop เห็นสิแค่ในตัวฮะสาวเนี่ยออกตรงยอมจราวันนู้ crop ดี crop ไปสิแค่ยังยากระสายไป save crop area เห็นมันอุ่นไหนอารวะเสดีอารมณ์เสพแค่อาบนุ่งครบมอพตนอมตีจากว่าเสพกรานิมจุมีให้ส่งมันได้ลูกใบคนไหนนุ่ง passport size บ้านออกในกลายมาจากสิทายอาบพตนสิมเอ็นเคียอันเลตว่า desktop เสพยังแค่ตีไหน desktop เสพหันเนี่ยมูลนุ่งจะขัดตัวมันได้ติงดีอาแค่ไฟล์มันว่า jpeg jpeg ไฟล์ลงในนั้นว่าอาบนุ่งจะแค่ไปแค่เสพว่าเสพดีตัวนุ่งครบไปหาใจแค่นี้เนี่ย passport size นุ่งเซฟนี่หาอาบัวสิ่งแค่ print button นั่นเสร็จดีโอเค minimize ดี minimize สิ่งแค่นุ่งเซตเต็ม photo เนาะอารมณ์สิ่งละดีสกาวน์สิ่งละมาด้วยอาบัวแค่ maximize ดีนุ่งสิ่งใจแค่ไปมาสิ่งแค่นุ่ง photo print จุโมตมา paper print นิมจุมีอาบัว size ใส่ในยัง paper หิโมตัวละวนุ่งในอารมณ์หาดีหาสิ่งแค่4 by 6เรา5 by 7 8 by 10เนี่ยมันจัดนุ่ง paper size ขัดตัวมาใส่ในนุ่นไหนตะวังเล่4 by 6ว่าแค่นี้จงตัว4 by 6โอเค international passport size print ไม่มั่วสักกังจริงหน่วยเล่ใบคู่ไม่ว่ากังทำแค่ line บรอยแค่บ้านเราหาสิ่งแค่กังจริงหน่วยเล่ใบคู่เรลาไม่ว่า
ake tau noa bo paper size no zai khe pai me ha singkhe bo ni ni photo no kaum su print chomi ha singkhe kaung ne khe bo kaung nei he cha tau na ang khe doi so singla de kang tha khatung khe bo kang tha kang do khatung bo kang do wai do wai sni wa cha je khatung musu se so singla nai ung ha ake abo khe pai ha singkhe tawo yang uchi tolao nai phedi cell size tile 1 by 1 hi moto cell size hong yamani ang recommend mole tile wo ha di abo zai ke pai me ha sikhe yang ya gra set ben nai di cell spacing mm hi mo wo no no tama khatung optional point ke tham nu nai fill fit stretch mora nu nai ang no recommend mole fill wating di tawono ang samojot to suno jai khe pai mong ha singkhe print button no se de print button se khe printer dialog pudi bai khu phainai aro nu pau yamane si to male ni printer setting he mawo photo printing he moting de bolai ni printer juda canon ung thing printer le gubung gubung juda dang mayo setting phok gubung mayo aprole nu ni print ni khatung mo nu set la de aw pai ha singkhe tolawo yang tolawo nai khle nei de grayscale ha singkhe kosom bai phui black and white ni monde bai ku phainai standard draw bo height in diaw khe peke okay khiye apply khiye print no se ha singkhe ni passport size kahma khe green ma khiye professional look khe bai ku phainai akhe takhurao ta chung nai le ha snom le ha bo passport size photo no klaima bai khiye print la ne ma chung video zot to su nai phai ha now rung mai thau chungo software motre wan ano site nar binai mungkhe PhotoScape X Pro hiwo description wa thangye dang la de ang link tingwa ro abo skang sathamo de abo file password no password kono video wa ang sui te mo tu anda skip amani ya phone je nai phai ke na nu nai ro video nai phai mon jingye no samohan knowledge mai thau chungo na knowledge mai na ro se khai ain khe phak chang so ngo takura akhe tini ni video ler busu nongra singkhe aini video na hamyo ye khatong ha singkhe like khedi subscribe button no se di share khedi himo no ang sayo khak changa tini video le busu se ongra ha